นูข้าวต้มมีหลากหลายวัตถุดิบก็มีมากมายคุณแม่สามารถเลือกผักที่ลูกชอบนำมาสร้างสรรค์เมนูให้เจ้าตัวเล็กได้วันนี้มีเมนูข้าวต้มตำลึงหมูสับมาฝากกันค่ะต้มน้ำซุปให้เดือดใส่หมูสับลงไปต้มจนสุกตามด้วยข้าวสวยต้มไปสักครู่จนข้าวนิ่มใส่ตำลึงพอข้าวนิ่มได้ที่แล้วก็ปิดไฟเตรียมป้อนหนูน้อยได้เลยค่ะติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Moms Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ